สมมุติว่าเรื่องนี้ผมจะยอมจนแต้มไม่ได้บทเขียนมาไม่พูดมันไม่เข้าใจคุณเรื่องนี้ผมจะยอมจนแต้มไม่ได้เลยนะอะไรเหรอคะจนแต้มคืออะไรเหรอตำรวจได้บันดาลโทสะแต่ก็มึงทำอยู่ในด่านตรวจไงถูกป่ะเขาอยู่ในหน้าที่อยู่ไงมันไม่เคลียร์มากๆเลยสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่มาจุนะครับนี่เลย iPad กระดาษโทษแบบนี้นะครับเรากลับมาทำข้อสอบกันอีกแล้วซึ่งวันนี้นะครับน้องๆเนี่ยได้เอาข้อสอบที่ชื่อว่าข้อสอบกพ.มาให้ผมทำแต่ยังไม่รู้เลยว่ามันคืออะไรคือการสอบในเดือนกุมภาหรือเปล่าไม่ใช่การสอบกพ.เป็นการสอบแข่งขันเพื่อคัดเลือกบุคคลในระดับวุฒิการศึกษาและสาขาวิชาชีพที่แตกต่างกันที่มีความสนใจอาชีพราชการให้เข้ามาทำงานให้กับหน่วยงานราชการการสอบกพ.จึงเปรียบเสมือนตัวกลางระหว่างผู้ที่ต้องการทำงานราชการกับหน่วยงานราชการที่ขาดแคลนบุคลากรนั่นเองปัจจุบันการสอบกพ.จะแบ่งออกเป็น3ระดับได้แก่การสอบกพ.ภาคกภาคขและภาคคภาคกจะเป็นการสอบวัดความรู้ความสามารถทั่วไปและแบ่งออกเป็น3วิชาได้แก่วิชาความสามารถในการคิดวิเคราะห์วิชาภาษาอังกฤษวิชาความรู้และลักษณะการเป็นข้าราชการที่ดีภาคขอเป็นการสอบวัดความรู้ความสามารถเฉพาะตำแหน่งภาคคอคือการสอบสัมภาษณ์ซึ่งวันนี้มัดจุจะต้องทำข้อสอบในส่วนของภาคกจากข้อสอบที่คัดเลือกให้ถ้ามัดจุทำคะแนนได้เกิน 60% ขึ้นไปก็จะถือว่าผ่านบททดสอบของข้อสอบกพ.ในวันนี้วันนี้ก็เดี๋ยวจะทำกันเลยที่ผมทำคือข้อสอบกไก่ภาคกเป้าหมายก็คือต้อง 60% ขึ้นถูกไหม 60% ขึ้นได้ 60% เต้ยเอามาทั้งหมดกี่ข้อทั้งหมด19 ข้อ19 ข้อ 60% ของ 19 คือเท่าไหร่วะงั้นตีซะ20ก็คือ12 ข้อขึ้นเป้าหมายคือ12 ข้อโอเคคณิตศาสตร์การวิเคราะห์ข้อมูลจากตารางมูลค่าการส่งออกข้าวไทย 1. ในปี 2531 ไทยส่งออกไปจำหน่ายที่ประเทศอังกฤษเป็นมูลค่าเท่าไหร่3435เนี่ยปีของ30คูณด้วย 1.341เพราะมันเพิ่มขึ้นไป 34% ก็คือ 1.341 ถูกแล้วปึ๊บก็เอา3435โอ้โหกูมาเสียเวลาตรงนี้แหละใช่หรอวะก็มานั่งคิดเลขเองอะเนี่ยคิดคร่าวๆแล้วกันเสียเวลามันช้อยมันห่างกันนะเนาะก็ 3,000 บวกไปอีก 1,000 กว่า3435ก็4เฮ้ยจริงมันกะได้เลยนี่หว่าไม่ต้องคูณเว้ยขอไข่4606เนี่ยแหละขอไข่จริงๆไม่ต้องคูณอยู่แล้วมันไม่ต้องใช้เครื่องเลขมันกะเอาช้อยมันห่างคำตอบสุดท้ายไหมครับขอไข่ทำไมมันดูแปลกๆถูกดิวะเดี๋ยวนะเพิ่มขึ้นเท่านี้อัตราเพิ่มถูกแล้วขอไข่เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะนี่เฉลยในหน้าต่อไปที่เปิดไปดูได้โอ้โหเก่งอ่ะใช่ถูกต้องก็คือมัวไปคิดเลขบางคนก็อาจจะเสียโดนดิสอันนี้เป็นเทคนิคนะคืออย่างเมื่อกี้ผมตั้งใจกับการคำนวณเลขไปหน่อยจริงๆคือมันเป็นทศนิยมเยอะแต่ถ้าคูณง่ายๆในหัวแล้วเราดูช้อยเราตัดช้อยมันไม่ได้มีอะไรใกล้กันอ่ะผมว่ามันก็เดาๆได้ว่าเมื่อกี้มัน 4,000 นิดๆอะไรเงี้ยก็เป็นคำตอบเพื่อความเร็วข้อต่อไปข้อที่2ยังอยู่ที่ตารางเดิมตารางเดิมระหว่างปี 2529 ถึง 31ส่งออกข้าวไปยังประเทศนิวซีแลนด์เพิ่มขึ้นเท่าไหร่เท่ากับว่าเราต้องหา29 622 424เติร์ดก็เอา188ส่วน434แล้วก็คูณ100เติร์ดเหนื่อยคิดเลขนี่แหละเอาจริงป่ะพี่ใช้เครื่องเลขจนแบบพี่ลืมการหารแล้วเนี่ยใช่ไหมใช่พี่ลืมการหารจริงเนี่ยมันแบบไม่คล่องเลยอ่ะก็ไก่39ก็ไก่39เป็นคำตอบสุดท้ายหรือเปล่าเฮ้ยให้ดิ39เลยและคำตอบกอไก่เป็นคำตอบที่ผิดค่ะโอ้ไม่ก็คำตอบที่ถูกต้องก็คือขอไข่43ซึ่งมันมีแนวคิดอยู่ที่สามารถเลื่อนไปดูหน้าถัดไปได้รูปแบบก็คือแบบเอาประเทศนิวซีแลนด์ 2,531 มารวมกับ 2,529นี่กำลังช็อกอยู่เดี๋ยวนะ188
หารด้วย434คูณ100 43ถูกละ43นะ ผิดงูเลยอันเนี่ย ไม่เป็นไรข้อนี้ผิดนะคะ แต่ว่ายังทำแต้มได้อยู่อีก โอเค พาร์ทต่อไป ไม่ต้องคำนวณแล้ว ต่อไปไม่ต้องคำน มั วนณ ไม่ให้เอาเครื่องคิดเลขเข้าจริงเหรอ ไม่เมื่อกี้ได้ทักไปถามแล้ว เพื่อนที่ทำงานราชการเขาบอกไม่ให้เอาเข้า โหเสียเวลาว่ะมาต่อมา ต่อไปคือวิชาภาษาไทยเติมคำน่าจะง่ายสำหรับพี่มาร์ท ต้องมาจากความหัวร้อนไปก่อนเพราะว่าตอนสอบเลยไม่รู้ว่าถูกผิดเรื่องนี้ผมจะยอมจุดๆไม่ได้ ต้องพยายามหาหลักฐานมาจุดๆข้อเขียนของผมให้ได้ เรื่องนี้ผมจะยอมแพ้ไม่ได้ ต้องพยายามหาหลักฐานมาประกอบข้อเขียนของผมให้ได้ เรื่องนี้ผมจะยอมแพ้ไม่ได้ จนมุมไม่ได้ ต้องพยายามหาหลักฐานเรื่องนี้ผมจะยอมจนแต้มไม่ได้กอไก่เรื่องนี้ผมจะยอมแพ้ไม่ได้ต้องพยายามหาหลักฐานมาประกอบข้อเขียนของผมให้ได้ อันนี้ตอบไปเหรอ ใช่ และกอไก่เป็นคำตอบที่ผิดค่ะ ให้ทาย ให้ทายอีกรอบหนึ่ง เรื่องนี้ผมจะยอมแพ้จนมุมไม่ได้เรื่องนี้ผมจะยอมจนมุมเหรอ เฉลยคือ คอควาย เรื่องนี้ผมจะยอมจนแต้มไม่ได้ ต้องพยายามหาหลักฐานมาประกอบข้อเขียนของผมให้ได้ จนแต้ม จนแต้ม ใครเขาพูดกันนะยกเลิกไหมคำนี้มันไม่มีคนพูดเหรอใครพูดจนแต้มมาล่าสุดเมื่อไหร่ ไม่เคยพูดเลย นี่มันคือภาษาเขียนหรือภาษาอะไรเนี่ยเมื่อกี้ลองเล่นละครนะถ้าสมมติว่าเรื่องนี้ผมจะยอมจนแต้มไม่ได้บทเขียนมาไม่พูด มันไม่เข้าใจ คุณเรื่องนี้ผมจะยอมจนแต้มไม่ได้เลยนะอะไรเหรอคะจนแต้มคืออะไรเหรอจนแต้มไงคุณจนแต้มคืออะไรเหรอคะแต้มอะไร พี่มาเสียงข้อสอบอ่ะ ที่ไม่เข้าใจคำว่าจนแต้มโฆษณาการขายเดี๋ยวนี้โฆษณากับการขายน้ำมันกับโซดาปุ๋ยโฆษณาการขายคือต้นไม้ คุณลองขายปุ๋ยสิไม่ใช่ การขายเป็นส่วนหนึ่งของการโฆษณาเพราะฉะนั้นตัวหลังต้องเป็นส่วนหนึ่งของตัวหน้าโฆษณาเป็นส่วนหนึ่งของการขายสมาคมเป็นสับเซตของมูลนิธิหรอวะสมาคมศิษย์เก่ามูลนิธิศิษย์เก่าไม่เกี่ยว โฆษณาส่งเสริมการขายเอาใหม่นะโฆษณาส่งเสริมการขายน้ำมันส่งเสริมโซดาไหมไม่ปุ๋ยส่งเสริมต้นไม้อ๋อขอไข่ปุ๋ยส่งเสริมต้นไม้ แต่ถ้าช้างส่งเสริมนายพรานไหมก็ส่งเสริมเหมือนกัน เป็นปรสิต คำตอบสุดท้ายคือ ปุ๋ยส่งเสริมต้นไม้อะ และคำตอบนี้คือถูกต้องค่ะโอ้โหเก่งนะเปิดไปดูแนวคิดแล้วพี่มาเก่งนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดการขายปุ๋ยน้ำมันต้นไม้ได้งอกงามถูกต้อง เก่งนะอันต่อไปได้ว่าพี่มันผ่านได้เลยภาษาอังกฤษ2 ข้อเบา สบาย I went from him since last July oh was not hearing I have not I did not hear I was not ผิดปะวะ was not แปลกๆแบบ3ตัดทิ้ง I have not heard แม่ง I have not heard แปลกไปปะวะ2มั้งไม่รู้อ่ะ ๆอุ้ยเอาจริงๆ สอง นี่คำตอบสุดท้าย ผิดเหรอ เป็นคำตอบที่ผิดค่ะพี่มาร์ค มันคืออะไรอ่ะ มันคือ have not heard 4ใช่ไหม ใช่ พลาดกันได้ โอ้ my god พี่ไปดูเฉลยเลย I have not heard เชี่ยนี่ยากว่ะ เวอร์ มันมีซินส์ไงพี่ ใช่ใช้กับ perfect present perfect tense ต้องมี has have ใช่ไหม ยอมไปถึงข้อนี้ The parties fail to reach on major point in the contract The parties พัก parties คือพักการเมือง contract ก็ต้องใช้กับ agreement หรือเปล่าวะ reservation on to บวก verb มันต้องตามด้วยคำนาม คุณจำได้ไงวะ เก่งมาก reach an agreement แหละเอ้ย ก็ได้วะ agreement มั่นใจไหม มันใจ และ an agreement ข้อ 4 เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ โอ้ my god พี่ไปดูแนวคิด พี่แบบพูดแบบ โอ้โห ตำแหน่งที่หายไปมันเป็นคำนาม เพราะเป็นกรรมของกริยา ได้อยู่เว้ย ซึ่งในนี้เป็นแปลว่าบรรลุ ขอย้อนกลับไปถ่ายข้อ present perfect tense ได้ไหมมาเล่นเลย มา อันนี้คือจบหมดแล้วเหรอ เอามาให้แค่นี้เหรอ หมดไปแล้ว หมดความแผนกความรู้อะนะ ใช่3 วิชาหลัก ได้ไปทั้งหมด3 คะแนน สามตัวโขกยังตกอยู่ เดี๋ยวยังทัน ยังทันอยู่ ต่อไปเนี่ยพี่จะทำอะไรเนี่ยความรู้และลักษณะการเป็นข้าราชการที่ดี พระราชกิจการว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีอะไรประมาณนั้นอ่ะมาเรามาเป็นราชการที่ดีกันหรือเปล่า
1. กรุงเทพมหานครมีรูปแบบการบริหารแบบใดกไก่ หลักการกระจายอำนาจราชการส่วนท้องถิ่นขอไข่รวมอำนาจราชการส่วนกลางขอควายแบ่งอำนาจราชการส่วนภูมิภาคงองูหลักการกระจายอำนาจราชการส่วนกลางพี่ว่ามันต้องตอบกระจายอำนาจเพราะว่ากกับงเนี่ยมีกระจายอำนาจมา2 นี่ที่หลังดูข้อสอบถูกป่ะ หลังดูข้อสอบ ไหนซ้ำคือมีเปอร์เซ็นต์ถูก คิดว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ถูกกว่า กระจายอำนาจเป็นเขตราชการเนี่ยเป็นส่วนกลาง เพราะว่ารวมกันที่เสาชิงช้าก็คือตึกผู้ว่าราชการกรุงเทพ เลยอยู่ตรงกลางเนี่ย อยู่ตรงกลาง เพราะมันทุกอย่างต้องมารวมที่นั่นท้องถิ่นน่าจะนับเป็นต่างจังหวัดเพราะว่างองูนะเนี่ยไม่มั่นใจเลยแต่ขอตอบงองูแล้วกัน และงองูเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ กรุงเทพก็เป็นท้องถิ่น กไก่เหรอก อไก่ถูกต้อง เชี่ยอุตส่าห์มาดีแล้ว มึงวิเคราะห์ถูกหมดเลยแค่มึงมองว่า คำว่าท้องถิ่นเป็นต่างจังหวัด มันมีเฉลยอยู่ไปอ่านหลักการเขาเลยนี่ รายการกระจายอำนาจของปกครองเป็นการตัดอำนาจหน้าที่ในการดำเนินกิจการบางส่วนจากราชการส่วนกลาง ไอ้มอบให้แก่เจ้าหน้าที่ส่วนท้องถิ่นซึ่งไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของราชการไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของราชการบริหารส่วนกลางเพื่อท้องถิ่นได้ดำเนินเองโดย กูยังอ่านไม่เข้าใจเลยเนี่ยเฉลย ไม่ใช่นายกบริหารกรุงเทพ แต่เป็นผู้ว่าก็คือพี่ชัดชาติตอนนี้โอเคมาอีกแล้วโคตรใดไม่ใช่บริหารราชการส่วนท้องถิ่นเทศบาลสุขาภิบาลตำบลมันเป็นแขวงไม่ใช่เหรอวะมันอยู่บนซองจดหมายองค์การบริหารส่วนจังหวัดเป็นราชการส่วนท้องถิ่นไหมกหรืองอเนี่ยแหละสักข้อกไก่แล้วองค์การบริหารส่วนจังหวัด กอไก่เป็นคำตอบที่ผิดค่ะ ลองย่อกอไก่ลงดิ อบจ มันฟัง อบจดูใช่เลยว่ะ อุ้ยคำตอบที่ถูกก็คือตำบลงอ เชี่ยจะตอบตำบลอยู่ โอ้โหเดี๋ยวเขามีเฉลยด้วยนะถึงได้แก่อะไรบ้างพี่มาร์ทเปิดไปดูเลยเนี่ย ส่วนสุขาภิบาลนี่ตัวนี้เลิกใช้คำนี้แล้ว ก็เนี่ยจู่ๆตำบลอยู่ซองจดหมายไงไม่เกี่ยวอะไรวะ นั่นแหละที่มึงพูดแล้วถูก ส่วนราชการใดต่อไปนี้ไม่ใช่ราชการส่วนกลางกไก่สำนักนายกรัฐมนตรีใช่สิวะกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาใช่สิวะสำนักการวิจัยแห่งชาติคอควายคำตอบสุดท้ายง่าย ง่ายมากเลยเนาะ ตัว คอควายเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ โอ้แห่งชาติ คำตอบที่ถูกก็คืององูไม่มีข้อใดถูกเลย ตอนแรกพี่ตอบอันนี้เพราะอะไรวะ ปลอมอ่ะ พี่ว่ามันเป็นช้อยปลอมว่าแบบสำนักการวิจัยแห่งชาติมันคืออะไรวะ พี่ขอหาได้ไหมพี่ขอหา โอ๊ย พี่อยากรู้ว่ามันคือองค์กรอะไรวะสำนักการวิจัยแห่งชาติมีจริง ตัวย่อคือวช มีดิพี่ต้องมีดิ คือต้องคิดน้อยกว่านี้ป่าวะ พี่ตกแล้วมั้งเนี่ย เกือบแล้ว ไม่เป็นไรเขาสอบกันหลายรอบปีหน้าเอา ปีหน้า มา ซ้อมใหม่ เมื่อส่วนราชการใดได้รับการติดต่อสอบถามเป็นหนังสือจากประชาชน ให้เป็นหน้าที่ของส่วนราชการที่จะต้องตอบคำถามให้ทราบภายในกี่วัน เราเป็นประชาชนเราอยากรู้ในกี่วัน ถ้าช้อยนะ เราอยากรู้ใน7 วัน แต่มันเกิดขึ้นไม่ได้จริงหรอก10 วันดูไม่ใช่ พี่รู้สึกว่ากฎเขาคือ30 วันนะคือสมมติว่าราชการใดได้รับการสอบถามเป็นหนังสือคือเราเขียนหนังสือไปอ่ะ7 วันเนี่ยตัดทิ้งคือมันดูเป็นไปไม่ได้เลย ที่เขาจะทำตาม พี่ว่ามันคือ30งองู คำนวณอ่ะ และ ได้หนังสือก็ต้องตอบ30 งองู30วันเป็นคำตอบที่ผิดอีกแล้วค่ะ 15 เอง15 วัน โจทย์บอกว่าเป็นหน้าที่ของส่วนราชการที่จะต้องทำให้ทราบต้องตอบให้ทราบภายในเวลาเท่านี้ แต่จะทำหรือเปล่า ข้อ 5 ข้าราชการที่มีหน้าที่จัดซื้อหรือรักษาทรัพย์สินราชการใด ๆ แล้วเบียดบังทรัพย์นั้นเป็นของตนต้องโทษอย่างไรบ้าง ภาษี ยักยอกทรัพย์สินของราชการนี่แรงนะ แรงมาก คิดว่าแบบปีหนึ่งอ่ะ ประชาชนนะ ใช่ ยักยอกทรัพย์สินราชการหรือเขาเผื่อให้โทษเบา เช่น ขโมยปากกาโหลหนึ่งอย่างเงี้ยอ่ะยากโคตรกอไก่ กอไก่ มันดูแบบมันต้องรุนแรงหน่อยอ่ะไม่รู้เหมือนกันขโมยของหลวงมานั้นอะ แต่ก็มีโทษสำหรับคดีเล็กด้วยเลนส์ แต่มันก็ไม่เล็กนะเนี่ย5 ปีเนี่ยแค่รู้สึกว่าเขาต้องตั้งไว้แบบโหดๆไว้ก่อนมันจะได้ไม่งั้นมันก็แบบอะไรก็ทำก็ได้ถ้าปรับน้อยๆอย่างเงี้ยปรับ 20,000เฮ้ยก็ดูน้อยไปหน่อยวะกอไก่อะไม่รู้ กอไก่เป็นคำตอบที่ถูกต้อง อ มีโทษตลอดชีวิตนี่ หลังจากผิดไปหลายข้อ
กลับมาแล้ว คุณกลับมาแล้วคุณมาจุด เดากฎหมายข้อ 6 ครูชื่อแดงได้เห็นนักเรียนดูดกัญชาในโรงเรียนครูแดงจึงทำโทษให้นักเรียนวิ่งรอบสนามจนนักเรียนเสียชีวิตญาตินักเรียนต้องฟ้องร้องใครฟ้องครูแดงอ่ะกูเอาแน่ๆแต่ว่าไว้ก่อนมันดูไม่ใช่เนี่ยฟ้องผู้อำนวยการโรงเรียนไม่ใช่ฟ้องสู่ศาลอ่ะยากอ่ะครูแดงก็ผิดครูแดงคือจำเลยแน่ๆแต่ว่าเราต้องฟ้องกระทรวงหรือเปล่าขอไก่อันฟ้องกระทรวงศึกษาเรื่องนี้ต้องเพราะนักเรียนเสียชีวิตเนี่ยมันต้องรุนแรงนะมันต้องแบบต้องรุนแรงใช่ไหมเดี๋ยวนะหรือครูฟ้องครูทำเรื่องเกินกว่าเหตุที่มันแบบมันเกิดขึ้นบ่อยหรือเปล่าวะดีๆสักรอบนึงหมายถึงว่าใครเป็นแบบผู้ถูกฟ้องก็ต้องครูแดงไงง่ายไปปะเนี่ยครูแดงเหรอตอบครูแดงครูแดงเป็นคำตอบที่ถูกต้องเลยค่ะเกือบแล้วพี่มาคิดเยอะเกินเฉลยเขาบอกว่าถ้าเจ้าหน้าที่เนี่ยไม่ได้ทำในหน้าที่ให้ฟ้องเจ้าหน้าที่โดยตรงแต่ถ้าทำในหน้าที่ให้ฟ้องสังกัดถ้าเจ้าหน้าที่ไม่มีสังกัดให้ฟ้องกระทรวงการคลังแต่ถ้าตามกฎกระทรวงเนี่ยได้กำหนดไว้ว่าห้ามครูลงโทษด้วยวิธีการรุนแรงแปลว่าไม่ได้อยู่ในหน้าที่ของครูไม่ได้อยู่ในเวลางานเพราะฉะนั้นตอบฟ้องครูแดงก็คือลงโทษเกินกว่าเหตุนั่นแหละข้อ 7 ใน 2 พนักงานขับรถและนายประยุทธ์เป็นลูกจ้างประจำตำแหน่งของคนงานของลูกจ้างประจำตำแหน่งของคนงานของหน่วยงานรัฐแห่งหนึ่งปฏิบัติงานด้วยกันใน 2 ได้ขับรถพลิกคว่ำให้บุคคลทั้ง 2 รับบาดเจ็บและรถยนต์ของราชการได้รับความเสียหายกรณีนี้ข้อใดมีความเป็นไปได้มากที่สุดคือทั้งคู่เนี่ยได้รับบาดเจ็บแต่มันอยู่ในเวลาราชการ2จะฟ้องทำไมวะในกอไก่ตัดทิ้ง2ขับเองเนี่ย2จะฟ้องทำไมฟ้องได้เหรอก็ขับคว่ำบ่อยๆไม่ได้ถ้าแบบงองูตัดทิ้งกอไก่ตัดทิ้งขอไข่นายประยุทธ์ฟ้องค่าเสียหายจากหน่วยงานรัฐได้คอควายหน่วยงานของรัฐให้ใน2ชดใช้ค่าเสียหายขอไข่มั้งขอไข่น่าจะเกิดขึ้นนะเพราะประยุทธ์แบบเขาอยู่ในเวลางานก็ขอค่าเสียหายหน่อยขอไข่เป็นคำตอบที่ถูกต้องอีเกเกือบลงทางแล้วเฉลยว่าประยุทธ์ฟ้องหน่วยงานนาย 2เพราะอยู่ในช่วงเวลางานข้อ 3 ถูกแต่ไม่ใช่ทั้งหมดเพราะนาย 2เนี่ยอาจจะไม่ได้ประมาทเลินเล่อแต่เป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆในโจทย์ไม่ได้บอกเลยไม่ครอบคลุมโอเคเริ่มแล้วข้อใดมิใช่การกระทำละเมิดในขณะปฏิบัติหน้าที่ในอำเภอขับรถราชการออกไปตรวจพื้นที่แล้วเกิดอุบัติเหตุทำให้รถประชาชนเสียหายตำรวจด่านตรวจเนี่ยไอ้นี่ละเมิดงองูตัดทิ้งคอควายก็ดูไม่ใช่ละเมิดขอไข่ลืมล็อกห้องโจรไปขโมยไปมันก็ละเลยไม่ใช่ละเมิดไม่หรอวะกอไก่เนี่ยมึงทำความดีสุดๆเลยตรวจพื้นที่เนี่ยแล้วไปชนรถประชาชนมันก็ไม่ได้ละเมิดมันไม่ละเมิดหมดเลยนะเนี่ยยกเว้นงองูละเมิดพี่ว่ากอไก่ว่ะและกอไก่เป็นคำตอบที่ผิดคำตอบที่ถูกก็คืององูนะครับงูนี่เป็นช้อยที่ผมตัดทิ้งเลยเพราะว่าอะไรรู้ป่ะมันแบบตำรวจนะตั้งด่านตรวจคือกูทำหน้าที่อยู่นะกูแบบอย่างนี้กูอินไทม์จ็อบกูเลยสวัสดีครับกูขอตรวจแอลกอฮอล์หน่อยนะครับเอาเว้ยต่อยไม่เป่าไม่เป่าไม่เป่าต่อยแต่ว่าตอนนั้นไม่ใช่ตำรวจทำไมมันเป็นข้อนี้มันโปรเทคขนาดเนี้ยจริงบันดาลโทสะไม่ถือเป็นการปฏิบัติหน้าที่ตำรวจได้บันดาลโทสะแต่ก็มึงทำอยู่ในด่านตรวจไงถูกป่ะเขาอยู่ในหน้าที่อยู่ไงผมว่าก็คือมีความผิดนะไม่ใช่ในคือมีความผิดไม่ใช่ความผิดอันนี้เฉยแต่มีความผิดแต่แค่ไม่เข้าแค่ไม่ใช่การละเมิดหน้าที่ก็มีโทษไม่ข้อเนี้ยผมว่าเราต้องหาความหมายคำว่าละเมิดเว้ยถูกป่ะนี่ละเมิดคือการกระทำเนี่ยต้องหาความหมายคำว่าละเมิดผมเข้าใจมาตลอดว่าละเมิดคือการ take action เพื่อละเมิดแต่ว่าละเมิดจริงๆคือการกระทำโดยจงใจหรือประมาทเลินเล่อถ้าบอกว่ามันรวมมีนิ่งประมาทไปด้วยสมมติข้อนี้จะทำใหม่ละเมิดเรารู้ว่าเลินเล่อใช่ป่ะประมาทเลินเล่อข้อแรกก็ประมาทข้อ2ก็ประมาทข้อ3ก็ประมาทก็ make sense กูไม่รู้คำว่าละเมิดเองจำแล้วไม่ลืมยากว่ะเขาต้องอ่านไปก่อนสอบต้องอ่านเยอะต้องอ่านเยอะมากไม่อ่านนี่ทำไม่ได้เลยข้อ 9ข้อใดถูกต้อง
กรณีนายกอไก่ นักวิชาการคอมพิวเตอร์ของเทศบาล ได้รับคำสั่งให้ไปติดตั้งระบบเครือข่ายสารสนเทศให้ชุมชน ระหว่างปฏิบัติหน้าที่ในกอประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงจนเกิดเหตุไฟฟ้าลัดวงจรทำให้คอมพิวเตอร์ของชาวบ้านเสียหาย ชาวบ้านฟ้องได้ค่าเสียหายจากนายกขอไข่ หน่วยงานต้นสังกัดไม่มีสิทธิ์เรียกค่าสินไหมทดแทนคืนจากนายกคอควายนายกไม่ต้องรับผิดชอบเพราะหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งที่ได้รับมอบหมายคอควายตัดทิ้งงองูหน่วยงานต้นสังกัดต้องรับผิดชอบชดใช้ค่าสินไหมแทนชาวบ้านงองูหน่วยงานต้นสังกัดต้องรับผิดชอบใช้ค่าสินไหมทดแทนให้ชาวบ้าน ไวมากกว่านี้ ใช่ งองูเป็นคำตอบที่ถูกต้อง แน่นอนอันนี้ผมว่าหน่วยงาน แน ต้ ว อง คิดก็คือนายกทำผิดในระหว่างปฏิบัติหน้าที่ชาวบ้านต้องไปฟ้อง นายกไม่ให้นายกเต้ยอ่านไว้นะ นายกทำผิด นายกทำผิดในระหว่างปฏิบัติหน้าที่ ในระหว่างปฏิบัติหน้าที่ ชาวบ้านจึงต้องไปฟ้องต้นสังกัด แล้วก็ค่อยมาต้นสังกัดค่อยมาเรียกค่าเสียหายกับนายกอีกที ประมาณ ถูกต้องข้อ 10 นายตำรวจออกเวรแล้วกลับบ้าน ระหว่างทางพบคนทะเลาะวิวาทกัน แล้วนายตำรวจผู้นั้นได้ยิงปืนขึ้นฟ้าเพื่อห้ามปราม แต่กระสุนไปโดนนายกที่เพิ่งทำระเบิดคอมระเบิดเมื่อกี้อย่างซวยคือตัวเองทำคอมระเบิด แล้วโดนกระสุนตกใส่อีก เซ็งๆกลับบ้านนะ เซ็งๆกลับบ้านอ่ะแบบผิดหวังเปี้ยงกระสุนแม่งโดนนายกอีกผู้เสียหายต้องฟ้องใครตำรวจมาอีกแล้วเดี๋ยวนะบันดาลโทสะไม่อยู่ในหน้าที่แต่ว่าอันเนี้ยทำเกินกว่าเหตุแต่นายตำรวจเนี่ยออกเวรคืออยู่นอกเวลาออกเวรแล้วเขาใช้ปืนได้หรือเปล่าวะเนี่ยตำรวจเดี๋ยวนะไม่อยู่ในเวรอ่ะถ้าตำรวจทำเกินกว่าเหตุแน่ๆการคลังตัดทิ้งนายอำเภอตัดทิ้งก็ว่ากอไก่ป่ะกอไก่นายตำรวจเพราะทำเกินกว่าเหตุ กอไก่เป็นคำตอบที่ผิดอีกแล้วขอไข่เป็นคำตอบที่ถูกต้องสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ทำไมแบบ A กับ B ที่ลังเลแม่งจะผิดตลอดเลยมั้ง เพราะแม้ว่าออกเวรแล้วเขายังถือว่าแบบ ทำงานได้ ใช่ หาเหตุได้ไม่เกินกว่าเหตุ ประมาณนั้นพี่มาร์ค โอ้ยยากว่ะ ยาก กรณีคณะรัฐมนตรีละเมิดในการปฏิบัติหน้าที่ละเมิดแปลว่าประมาทเลินเล่อหรือทำเกินกว่าเหตุสำนักนายกอีกแล้วขอไข่สำนักเลขาธิการนายกแม่งทำอาชีพอะไรกันแน่วะ เลขาเลยนะ สำนักนายกสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรี คณะ คอควายไม่ก็งองูอะที่พี่ลังเลนะ นี่ เลขาไม่น่าใช่ป่าวะงองูกระทรวงการคลังเพราะเป็นคนรอให้เงินพวกเนี้ย งองูเป็นคำตอบที่ถูกต้องเลยคณะรัฐมนตรีไม่ขึ้นกับหน่วยงานใด ให้ฟ้องกับกระทรวงจบ ไป ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องเกี่ยวกับสิทธิของประชาชนเมื่อติดต่อหน่วยงานราชการกอไก่มีสิทธิ์ที่จะปรึกษาหรือผู้ทำการแทนมีสิทธิ์ใช่กอไก่ใช่มีสิทธิ์ที่จะโต้แย้งแสดงหลักฐานพยานมีสิทธิ์ในการติดต่อโดยไม่แจ้งเจ้าหน้าที่ล่วงหน้า ไม่แจ้งเจ้าหน้าที่ล่วงหน้าก็ใช่ไงก็ไปหน้างองูมีสิทธิ์จะได้ตรวจดูเอกสารของเจ้าหน้าที่คือขอดูแบบเอกสารก็ใช่ไงเฮ้ยนี่คุณเป็นใครคุณมาคุยกับผมอ่ะคุณขอดูบัตรหน่อยปึ๊บโชว์ป้ายงองูได้เพราะเขาต้องแปะป้ายทุกคนมีสิทธิ์ที่จะโต้แย้งแสดงหลักฐานพยานขอไข่ดูไม่ใช่สุดอ่ะขอไข่ ขอไข่เป็นคำตอบสุดท้ายนะ ข ขอไข่เป็นคำตอบที่ผิดอีกแล้วข้อที่ถูกคือคอควาย งงเหมือนกู งงใช่ไหม มีสิทธิ์ในการติดต่อเจ้าหน้าที่โดยไม่ต้องแจ้งล่วงหน้า สมมติว่ามึงพุ่งเข้าไปห้องเขาเลยอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้ มันไม่เคลียร์มากๆเลยก็วันนี้เราใครไปเขตไปทำบัตรก็ไป แต่มันมีลูกจ้างอยู่ข้างหน้าไงแล้วเขาก็จะถามมึงว่ามาทำอะไรครับ บอกแล้วอันนี้ใครเข้าใจข้อนี้เนี่ยอธิบายผมหน่อยว่ามันคืออะไรว่าทำไมเราถึงต้องแจ้งล่วงหน้าแต่ถ้าเราไปกรณีที่แบบไปเขตที่มันแบบเราไม่ได้จองคิวอ่ะมัน walk in อ่ะมันคือการแจ้งล่วงหน้ายังไงอันนี้อยากรู้เฉยๆใครรู้บอกมันนะจ๊ะข้อใดไม่ใช่มาตรฐานจริยธรรมตามพระราชบัญญัติมาตรฐานจริยธรรมในปี 2562 จริยธรรมมาตรฐานจริยธรรมคืออะไรวะไม่เคยเห็นข้อนี้มาก่อนเลยกอไก่กล้าตัดสินใจและกระทำในสิ่งที่ถูกต้องขอไข่มุ่งผลสำเร็จของงานขอควายดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีงองูประหยัดมัธยัสถ์อดออม What งองูสิวะง่ายสุดเลยจะอดออมทำไมเกี่ยวอะไรอ่ะ ไม่ลังเลแล้วนะ ไม่ลังเลถูก และงองูเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับสวยงาม มันจะไป
ประหยัดอดออมทำไมอ่ะ เกี่ยวอะไรกับงานอ่ะ มาเดี๋ยวรวมคะแนนให้นะว่าวันนี้ เด็กชายมัจจุสอบกพได้กี่คะแนน จาก 19 ข้อใช่ไหม ใช่ ไม่อยากฟังคะแนนเลยอ่ะ และคะแนนที่ทำไปได้ทั้งหมดจาก 19 ข้อก็คือ 9 คะแนนค่ะเกือบผ่านแล้วต้องผ่าน 12 คะแนนใช่ไหม60% ไม่เกือบนะ ไม่ครึ่งนะ 47% ไว้เจอกันใหม่ปีหน้าสอบกันใหม่ แต่อันนี้มันยังไม่ได้อ่านนะ ผมว่ามันน่าจะมีแบบเกรงข้อสอบอย่างงี้ป่ะ แต่ว่าก็ได้รู้กฎหมายอะไรเยอะขึ้น แต่ข้อที่ผมสงสัยฝากหน่อยก็คือเรื่องล่วงหน้าเนี่ย แล้วก็ส่วนเฉลยที่แบบใครรู้อะไรแล้วก็อยากอธิบายผมเพิ่มเติมเนี่ยพิมพ์มาได้เลยเพราะว่าผมชอบเข้าไปนั่งอ่านเหมือนกัน เพราะว่าบางทีเราก็ยังไม่เข้าใจแล้วก็ไม่เคลียร์วิธีการคิดทั้งหมดก็พิมพ์มา ใครอยากให้ผมทำข้อสอบอะไรอีกก็คอมเมนต์มาแต่ว่ากพนี่ก็เป็นอีกข้อสอบหนึ่งที่ผมปวดหัวเหมือนกันนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่มาจุทำข้อสอบ EP หน้านะจ๊ะ